จากดินแดนโบราณใต้จักรวรรดิโรมันและออตโตมันสู่ชาติใหม่ในยุโรปโคโซโวคือปริศนาแห่งบัลคานที่เต็มเปี่ยมด้วยประวัติศาสตร์เฉพาะตัวประเทศเล็กๆนี้ผ่านเหตุการณ์วิกฤตมาหลายครั้งจากการเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิใหญ่ในอดีตแต่ก็ผ่านพ้นมาได้จนสามารถประกาศเอกราชเป็นประเทศอิสระที่ได้รับการยอมรับจากรัฐสมาชิกสหประชาชาติกว่า119ชาติร่วมเดินทางไปกับคลิปนี้ของอับดุลไททูบเพื่อทำความรู้จักกับโคโซโวประเทศที่มีเส้นทางการเติบโตที่ไม่เหมือนใครโคโซโวเคยเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิโรมันตั้งแต่ศตวรรษที่1ก่อนคริสตกาลในฐานะส่วนหนึ่งของจักรวรรดิดาดาเนียดินแดนของชาวอิลเลียนชนพื้นเมืองโบราณในคาบสมุทรบัลคานและเป็นต้นตระกูลของบางกลุ่มชาติพันธุ์สมัยใหม่เช่นชาวแอลเบเนียซึ่งเป็นประชากรส่วนใหญ่ในโคโซโวปัจจุบันช่วงเวลานี้โคโซโวกลายเป็นศูนย์กลางการทำเหมืองแร่และการค้าโดยมีเมืองสำคัญอย่างอูปิอาน่าที่พบซากโบสถ์คริสต์ยุคแรกและระบบท่อน้ำการปกครองโรมันนำมาซึ่งการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานแต่ก็มาพร้อมกับการกดขี่ชาวพื้นเมืองหลังจักรวรรดิโรมันล่มสลายโคโซโวตกอยู่ภายใต้จักรวรรดิไบเซนไทน์ก่อนถูกจักรวรรดิออตโตมันพิชิตในปี 1458 หลังสงครามโคโซโวปี 1389 ซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ศาสนาอิสลามแพร่หลายโดยเฉพาะในหมู่ชาวแอลเบเนียตลอดช่วงการปกครองของออตโตมันระหว่างปี 1458 ถึง 1913 เกิดการเปลี่ยนแปลงทางประชากรศาสตร์อย่างมีนัยสำคัญชาวแอลเบเนียเพิ่มจำนวนขึ้นจากนโยบายย้ายถิ่นและการเปลี่ยนศาสนาเพื่อหลีกเลี่ยงภาษีจิซยาที่เรียกเก็บจากผู้นับถือศาสนาอื่นขณะที่ชาวเซิร์ฟจำนวนมากย้ายถิ่นออกการเปลี่ยนแปลงนี้วางรากฐานโครงสร้างสังคมที่หลากหลายแต่เมื่อจักรวรรดิออตโตมันล่มสลายในสงครามบัลคานครั้งแรกและครั้งที่2บางส่วนของโคโซโวถูกผนวกเข้ากับเซอร์เบียและมอนเตเนโกรสร้างความขัดแย้งชาติพันธุ์ที่ยังคงอยู่ถึงปัจจุบันโคโซโวประกาศเอกราชจากเซอร์เบียเมื่อวันที่17กุมภาพันธ์ปี 2008 หลังสงครามโคโซโวปี 1998 ถึง 1999 ซึ่งเป็นจุดสูงสุดของความขัดแย้งจากนโยบายกดขี่ชาวแอลเบเนียของรัฐบาลเซอร์เบียการแทรกแซงทางทหารของนาโตในปี 1999 เพื่อหยุดยั้งการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นำไปสู่การปกครองชั่วคราวโดยสหประชาชาติซึ่งปูทางสู่การประกาศเอกราชฐานทางกฎหมายสำหรับเอกราชของโคโซโวคือมุมมองในกฎหมายระหว่างประเทศที่ว่าชนกลุ่มน้อยที่ถูกเลือกปฏิบัติอย่างเป็นระบบมีสิทธิในการแยกตัวเป็นรัฐอิสระนี่จึงเป็นเหตุผลให้โคโซโวได้รับการยอมรับจากรัฐสมาชิกสหประชาชาติกว่า119ชาติรวมถึงสหรัฐอเมริกาและสมาชิกสหภาพยุโรปส่วนใหญ่อย่างไรก็ตามหลายประเทศใหญ่ยังไม่ยอมรับอย่างเป็นทางการเช่นเซอร์เบียที่ยังคงถือว่าโคโซโวเป็นส่วนหนึ่งของตนตามรัฐธรรมนูญทำให้บางชาติมองว่าโคโซโวเป็นประเทศอิสระในทางปฏิบัติแต่ยังคงเผชิญความท้าทายทางการเมืองและเศรษฐกิจในการรวมกลุ่มสหภาพยุโรปอย่างสมบูรณ์หลังประกาศเอกราชในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2008 ความท้าทายของโคโซโวเปลี่ยนจากการต่อสู้เพื่อเอกราชไปสู่การสร้างรัฐที่มั่นคงและมีเสถียรภาพทางเศรษฐกิจจากจุดเริ่มต้นที่ศูนย์ความท้าทายเหล่านี้รุนแรงขึ้นจากวิกฤตเศรษฐกิจโลกซึ่งกระทบต่อการฟื้นตัวหลังสงครามและการสร้างโครงสร้างพื้นฐานปัจจุบันโคโซโวมีรายได้ประชาชาติต่อหัวประมาณ 6,497 ยูโรในปี 2024 ทำให้เป็นหนึ่งในประเทศยากจนที่สุดในยุโรปโดยราว 19.2% ของประชากรมีรายได้ต่ำกว่าเส้นความยากจนหรือประมาณ 340,000 คนรายงานจากธนาคารโลกวิเคราะห์ว่าความยากจนนี้มาจากผลกระทบระยะยาวของสงครามและอัตราการว่างงานที่สูงถึง 10.9% โดยเฉพาะในวัยหนุ่มสาวที่เผชิญอัตราว่างงานเกือบ2เท่าของค่าเฉลี่ยซึ่งครัวเรือนที่มีเด็กมีความเสี่ยงยากจนสูงสุดความยากจนนี้ส่งผลต่อการอพยพออกนอกประเทศและความไม่มั่นคงทางสังคมโดยเฉพาะการย้ายถิ่นฐานของเยาวชนไปยังสหภาพยุโรปเพื่อแสวงหาโอกาสที่ดีกว่า
อย่างไรก็ตามโคโซโวมีความก้าวหน้าทางเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องโดยเติบโตเฉลี่ย 4% ต่อปีตั้งแต่ปี 2010 จากการพึ่งพาความช่วยเหลือต่างประเทศจากสหภาพยุโรปและสหรัฐอเมริการวมถึงเงินส่งกลับจากชาวโคโซโวในต่างแดนที่คิดเป็นสัดส่วนกว่า 18% ของ GDP ปี 2021 แต่ยังเป็นเส้นทางอีกยาวไกลในการเติบโตที่สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างแท้จริงทั้งทางเศรษฐกิจและในฐานะรัฐอิสระโคโซโวมีพื้นที่ 1905 ตารางกิโลเมตรถือเป็นประเทศเล็กที่สุดในคาบสมุทรบอลข่านเทียบเท่าขนาดของรัฐคอนเนคติคัตในสหรัฐขนาดที่เล็กนี้จำกัดการพัฒนาเศรษฐกิจเพราะขาดทางออกทางทะเลและต้องพึ่งพาการค้าผ่านเพื่อนบ้านอย่างเซอร์เบียและมอนเตเนโกรแต่ตำแหน่งทางภูมิศาสตร์ทำให้โคโซโวมีศักยภาพในการค้าขายท่องเที่ยวและขนส่งเนื่องจากพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นภูเขาเหมาะกับการท่องเที่ยวเชิงผจญภัยแต่ว่าความขัดแย้งและความไม่แน่นอนทางการเมืองทำให้พลาดโอกาสเหล่านี้โดยเฉพาะในภาคเหนือที่ยังคงตึงเครียดด้วยปัญหาชาติพันธุ์นอกจากนี้โคโซโวมีประชากรอายุน้อยที่สุดในยุโรปโดยมีอายุเฉลี่ย 32.6 ปีราว 31% ของประชากรอยู่ในช่วงอายุ 0-18 ปีและมีสัดส่วนผู้สูงอายุมากกว่า 65 ปีเพียง 10.5% ข้อมูลจากยูนิเซฟวิเคราะห์ว่าประชากรหนุ่มสาวนี้มาจากอัตราการเกิดสูงในหมู่ชาวแอลเบเนียหลังสงครามประกอบกับอัตราการตายของเด็กลดลงแต่การอพยพจำนวนมากไปยังประเทศอื่นในยุโรปโดยเฉพาะเยอรมนีและสวิตเซอร์แลนด์ทำให้ประชากรหนุ่มสาวกลุ่มนี้เป็นตัวกำหนดอนาคตของโคโซโวประเพณีการแต่งหน้าเจ้าสาวแบบโบราณในโคโซโวสืบสานมาจากวัฒนธรรมชาวแอลเบเนียมีชื่อเรียกท้องถิ่นว่า Painted Bride หรือการวาดลายบนใบหน้าเพื่อปกป้องจาก Evil Eyes วิญญาณร้ายและโชคร้ายในชีวิตแต่งงานประเพณีนี้มีอายุกว่า 1,000 ปีได้รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมกรีกโรมันและออตโตมันผสมผสานกับความเชื่อพื้นถิ่นของชาวแอลเบเนียในบอลข่านโดยใช้เป็นเครื่องหมายแสดงสถานะทางสังคมความมั่งคั่งและอัตลักษณ์ครอบครัวในโคโซโวประเพณีนี้ยังคงรักษาไว้ในหมู่บ้านชนบทอย่างดอนเยลูบิเนเยและซูปาวันเล่ซึ่งเป็นพื้นที่ของชาวแอลเบเนียที่นับถือศาสนาอิสลามและคริสต์พวกเขามีความเชื่อว่าความอิจฉาสามารถส่งผลร้ายได้โดยไม่ตั้งใจประเพณีนี้จึงพัฒนามาเพื่อเป็นเครื่องป้องกันภัยซึ่งคล้ายกับการใช้เครื่องรางในวัฒนธรรมอื่นการแต่งหน้าเจ้าสาวตามประเพณีนี้ใช้เวลาหลายชั่วโมงเริ่มจากการรองพื้นผิวด้วยสีขาวเพื่อสร้างฐานและวาดลวดลายซับซ้อนด้วยแปรงหรือเครื่องมือทำมือผู้วาดมักเป็นผู้หญิงอาวุโสในหมู่บ้านที่สืบทอดทักษะนี้มาหลายชั่วอายุคนในอดีตวัสดุมาจากธรรมชาติเช่นเฮนน่าสีจากพืชและเม็ดสีจากแร่ซึ่งเชื่อมโยงกับธรรมชาติและบรรพบุรุษสีแต่ละสีมีความหมายลึกซึ้งเช่นสีแดงสื่อถึงพลังชีวิตและความรักสีทองแทนความมั่งคั่งขณะที่สีดำและน้ำเงินช่วยปกป้องวิญญาณร้ายลายที่ใช้มักรวมจุดรวมเส้นและสัญลักษณ์ตาเพื่อสะท้อนภัยร้ายกลับไปยังผู้ส่งประเพณีนี้ยังคงดึงดูดนักท่องเที่ยวและนักวิชาการในปัจจุบันแม้จะเสี่ยงสูญหายจากกระแสสมัยใหม่โคโซโวเป็นหนึ่งใน4ประเทศของโลกที่เพลงชาติไม่มีเนื้อร้องอย่างเป็นทางการเช่นเดียวกับสเปนบอสเนียและเฮอร์เซโกวีนาและซานมาริโนเพลงชาตินี้มีชื่อทางการว่ายุโรปได้รับการรับรองเมื่อวันที่11มิถุนายนปี 2008 โดยรัฐสภาโคโซโวเงื่อนไขกำหนดให้เพลงต้องมีความยาว 30-60 วินาทีเป็นต้นฉบับไม่คล้ายเพลงชาติอื่นและไม่สื่อถึงความภักดีต่อกลุ่มชาติพันธุ์ใดโดยเฉพาะเหตุผลหลักคือเพื่อรักษาความเป็นกลางและหลีกเลี่ยงความขัดแย้งชาติพันธุ์ในสังคมโคโซโวซึ่งชาวแอลเบเนียเป็นประชากรส่วนใหญ่กว่า 90% ขณะที่ชาวเซิร์ฟและกลุ่มน้อยอื่นๆราว 5-10% อาจรู้สึกถูกกีดกันหากเนื้อร้องเอียงข้างกลุ่มใดการไม่มีเนื้อร้องยังช่วยหลีกเลี่ยงปัญหาการเลือกใช้ภาษาซึ่งตอกย้ำความแตกแยกในสังคมหลังสงคราม
เพลงนี้ประพันธ์โดยเมนดี้เมิงจิซี่นักแต่งเพลงชาวโคโซโวที่มีชื่อเสียงซึ่งเป็นเพลงบรรเลงโดยไม่มีเนื้อร้องเพื่อให้เหมาะสมกับรัฐธรรมนูญที่ประกาศโคโซโวเป็นสาธารณรัฐประชาธิปไตยความเป็นกลางและความหลากหลายชาติพันธุ์ดนตรีมีความเรียบง่ายสง่างามและสื่อถึงความหวังในการรวมกลุ่มกับยุโรปโดยใช้เครื่องดนตรีหลักอย่างเครื่องสายและเครื่องเป่าเพื่อสร้างบรรยากาศแห่งการรวมใจธงชาติโคโซโวได้รับการรับรองอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ ปี 2008 พร้อมกับการประกาศเอกราชออกแบบโดยมูฮัมเมอร์ อิบราฮิมี ชาวโคโซโวหลังการประกวดออกแบบธงชาติซึ่งมีผู้ส่งผลงานกว่า 1,000 ชิ้นธงนี้มีพื้นหลังสีน้ำเงินเข้มพร้อมแผนที่รูปประเทศสีทองตรงกลางและดาว6แฉกสีขาว6ดวงเรียงโค้งด้านบนสื่อถึงความหลากหลายของกลุ่มชาติพันธุ์หลัก6กลุ่มในโคโซโวได้แก่ชาวแอลเบเนียราว 92% ชาวเซิร์ฟ 4% ชาวบอสเนียกชาวตุรกีชาวโรมและชาวโกรานีซึ่งเป็นชาวมุสลิมสลาฟสีน้ำเงินยังสะท้อนถึงสหภาพยุโรปขณะที่สีทองแทนความมั่งคั่งทางแร่ธาตุและมรดกวัฒนธรรมเพื่อยืนยันเอกลักษณ์รัฐเอกราชโดยไม่ผูกติดกับสัญลักษณ์ชาติพันธุ์เฉพาะธงชาตินี้ถูกใช้ในกีฬานานาชาติเช่นโอลิมปิกปี 2024 ซึ่งช่วยเสริมภาพลักษณ์เอกราชโดยนักกีฬาโคโซโวได้รับเหรียญทองครั้งแรกในกีฬายูโดแต่ธงนี้ยังไม่ได้รับการยอมรับสากลเต็มที่เช่นไม่ได้ชักขึ้นในองค์การสหประชาชาติเนื่องจากสถานะพิพาทโดยเซอร์เบียยังคงคัดค้านเอกราชของโคโซโวในเวทีระหว่างประเทศ CBD Morning Gummies มีส่วนผสมของสารสกัดโกจิเบอร์รี่วิตามิน B รวมและชาเขียวที่ช่วยให้สมองนั้นตื่นตัวและร่างกายรู้สึกกระปรี้กระเปร่าอย่างเป็นธรรมชาติครับผลิตภัณฑ์นี้เป็นทางเลือกใหม่สำหรับผู้ที่ต้องการความสดชื่นในตอนเช้าโดยไม่ต้องพึ่งพาคาเฟอีนเข้มข้นเหมาะสำหรับการเริ่มต้นวันใหม่อย่างสมดุลครับโดยผู้ใช้พบว่าการรับประทานในตอนเช้าก่อนเริ่มงานจะช่วยให้มีสมาธิในการทำงานได้ดีขึ้นและไม่รู้สึกว้าวุ่นและเมื่อคืนทุกคนนอนหลับดีไหมครับลองคอมเมนต์มาคุยกันได้ครับ